เราจะมากินอาหารราดแกงแนวสไตล์สิงคโปร์ค่ะที่ฟู้ดคอร์ทโกปีเปียมตอนนี้นั่ง MRT มาถึงที่สถานีลาเวนเดอร์แล้วนะคะถึงปีเปียมแล้วนะคะคนเยอะมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปสั่งแล้วนะคะกุรุโยะกุรุโยะก็น้องค่ะเป็นอาหารตามสั่งข้าวราดแกงแนวสิงคโปร์ค่ะอันนี้โดนไปนี่ราดไป3อย่างนะคะ4.5 เหรียญนะคะตัวนี้จะเป็นกุรุโยะค่ะถ้ามาที่นี่ต้องมาชิมนะคะจะมีเกือบทุกที่เลยในร้านอาหารค่ะแล้วก็จะมีผักแล้วก็จะมีนี่คือไส้กรอกทอดน่าจะเป็นแบบราดซอสนิดนึงอะค่ะแล้วก็มีมันชิมแล้วนะชิมกลับก่อนว่าชิมกุรุโยะก่อนกุรุโยะคือเป็นหมูอะค่ะเหมือนว่าเอาหมูไปหมักแล้วก็ไปคลุกแป้งแล้วก็ทอดแล้วก็ออกเป็นแบบแนวเปรี้ยวหวานคือจะบอกว่าถ้าเป็นฟู้ดคอร์ทแบบนี้นะคะราคาจะค่อนข้างย่อมเยาค่ะราคาก็จะไม่สูงมากก็เหมือนคล้ายๆบ้านเราอะค่ะเป็นเหมือนร้านอาหารเป็นฟู้ดคอร์ทนั่นแหละThe tape is now completely rewound, ready for play. เรียบร้อยแล้วนะคะอาหารแนวสิงคโปร์นะคะก็ต้องบอกว่าอร่อยยกนิ้วค่ะมาที่นี่ต้องกินกุรุโยะนะคะต้องบอกว่าอาหารก็คล้ายๆแนวบ้านเราเหมือนกันคล้ายๆผัดเปรี้ยวหวานค่ะแต่ว่าของเขาจะออกแนวที่แบบสไตล์ของสิงคโปร์อยู่ค่ะกินแล้วมั่วโอเคค่ะถ้ามาสิงคโปร์นะคะต้องมาชิมกุรุโยะค่ะแล้วก็มีอาจารย์ด้วยนะคะที่นี่ก็อร่อยค่ะเป็นเหมือนแตงกวาค่ะไม่ใช่เป็นเหมือนละมันคือแตงกวานั่นเองค่ะมีแตงกวามีสับปะรดแล้วก็มีแครอทค่ะอร่อยมากเลยถ้าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงต้องมาชิมนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะS Delicious ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยนะ